Panchakalpatarubhyascha kripa sindhu bhayevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we are continuing to go through the chapters of the Krishna book. And this evening we're going to discuss chapter number 8, which is about the vision of the universal form. ก็อ่านต่อจากหนังสือพระกฤษณานะคะวันนี้ก็มาถึงบทที่8แล้วนะคะบทที่8ชื่อบทว่าเห็นรูปลักษณ์จักรวาล Now a couple of chapters earlier we also had Krishna show the universal form. That was when Mother Yashoda was going to feed breast milk to Krishna and she opened his mouth. At that time she saw the universe within his mouth. เพราะฉะนั้นในลีลาก่อนหน้านี้นะคะก็มีลีลาตอนที่คุณแม่ยโชดาเนี่ยได้เห็นรูปลักษณ์จักรวาลของกฤษณะเนี่ยไปบ้างแล้วนะคะตอนที่กฤษณะแบบอ้าปากขณะที่นางเนี่ยจะป้อนนมให้พระองค์ So this is the second time, but before we hear about the universal form, first of all we're going to hear about the name-giving ceremony of Krishna and Balaram. เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะฟังเรื่องรูปลักษณ์จักรวาลนะคะเราจะฟังลีลาของตอนที่พิธีตั้งชื่อกฤษณะและบาลารามก่อน So in the last chapter we heard about how Krishna had killed the demon Trinavarta. He'd come there, picked up Krishna, and Krishna had grabbed a hold of him and forced him to crash down on the ground and he died. เพราะฉะนั้นบทก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นตอนที่มารที่ชื่อว่าตีรนาเวิร์ธนะคะมาลักพาตัวกฤษณะไปนะคะเป็นในรูปของลมบ้าหมูนะคะแล้วก็สุดท้ายกฤษณะเนี่ยก็ได้สังหารเขา So Vasudeva had warned Gargamuni earlier. When Gargamuni had gone to Mathura, Vasudeva had warned Gargamuni. He'd warned Nanda Maharaj. Vasudeva had warned Nanda Maharaj that be very careful because there may be some danger to Krishna. There may be some attacks on him. พอตอนที่นันดามหาราชเนี่ยไปเจอกับวาสุเดฟใช่ไหมคะวาสุเดฟเนี่ยได้เตือนนันดามหาราชไว้แล้วว่าให้ระวังกฤษณะดีๆนะอาจจะมีพวกมารเนี่ยมาทำลาย So Vasudeva had met Gargamuni and he'd asked Gargamuni to go to Gokul and visit Nanda Maharaj's home. แล้ววาสุเดฟเนี่ยได้เจอกับการกามุนีนะคะแล้วก็บอกให้การกามุนีเนี่ยไปหานันดามหาราชที่บ้าน Gargamuni is the priest of the Yadu dynasty. การกามุนีเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นอาจารย์โหราศาสตร์สำหรับตระกูลของยาดูนะคะ And Vasudeva and Nanda Maharaj are both born from the same father but different mothers. ทั้งวาสุเดฟและก็นันดามหาราชเนี่ยเกิดมาจากคุณพ่อคนเดียวกันนะคะแต่ว่าคุณแม่คนละคน Vasudeva's mother was a Kshatriya from the Kshatriya family, and Nanda Maharaj's mother, she was from the Vaishya family. คุณแม่ของวาสุเดฟนะคะ มาจากครอบครัวของกษัตริย์แต่ว่าคุณแม่ของนันดามหาราชนะคะมาจากครอบครัวของไวชยหรือพ่อค้า So Vasudeva grew up to be a Kshatriya, and Nanda Maharaj grew up to be a Vaishya. วาสุเดฟนะคะก็โตขึ้นเป็นวาสุเดฟก็กลายเป็น
โตขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะส่วนนันดามาราชเนี่ยก็เป็นพ่อค้าวัน But Vasudev asked Gargamuni, you go there to their home because they've got children there and they didn't get the name-giving ceremony yet. They didn't get the namakarana, where the priest comes and he does he looks at the chart and he will predict about the child and he'll give suitable names for the child according to their qualities. อันนี้ก็เป็นพิธีการตั้งชื่อนะคะเขาก็ทางครอบครัวเนี่ยก็เรียกโหราศาสตร์ผู้มีความชำนาญในด้านนี้นะคะมาแล้วก็จะเริ่มพิธีนะคะการตั้งชื่อเด็กในการตั้งชื่อเด็กเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของเด็กคนนั้นนะคะแล้วเขาเนี่ยจะได้ชื่อที่เหมาะสมกับเขา So Gargamuni was a very powerful person. He was a saintly person and he'd done a lot of austerities and he'd also studied astrology. การกามุนีเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติความเพียรมาอย่างมากนะคะแล้วก็มีความรู้ทิพย์อย่างเยอะมากแล้วเขาเนี่ยก็เป็นนักโหราศาสตร์ด้วย So when Gargamuni came to the home of Nanda Maharaj was very pleased and he gave him a lot of respect and honor. แล้วตอนที่การกามุนีนะคะได้เดินทางมาถึงบ้านของนันดามาราชนะคะนันดามาราชก็รู้สึกชอบใจมากนะคะแล้วก็ต้อนรับท่านอย่างดีพร้อมกับการให้ทานเยอะแยะมากมาย Nanda Maharaj stood up and folded his hands and then he offered obeisances and then he began to praise him. He spoke words of honor glorifying him. แล้วก็นันดามหาราชนะคะก็ยืนขึ้นต้อนรับนะคะแล้วก็แสดงความเคารพด้วยมือพนมแล้วก็เชิญท่านพราหมณ์ผู้นี้เข้าว่า He received Gargamuni just like he was God himself. We gave him all the respect of God because actually he's the Guru and the Guru is the representative of God. So they should be honored like the Supreme Lord. So Nanda Maharaj honored Gargamuni like he was God coming to his house. แล้วการต้อนรับของนันดามาราชนะคะเหมือนต้อนรับพระผู้เป็นเจ้าเลยนะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยสำหรับเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับพระเจ้าสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องต้อนรับแล้วก็อย่างดี Nanda Maharaj praised Gargamuni. He said, I know you didn't come here for any reason of your own, but you came here to benefit us. แต่เสร็จนี้นันดามาราชก็จะบอกว่าที่ข้าพเจ้าทราบดีว่าที่ท่านมาที่นี่เนี่ยไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านเองแต่มาเพื่อผลประโยชน์ของพวกเรา You've come to our home just to enlighten us about spiritual life, because you know that we are householders and we become very forgetful about the purpose of life. บอกว่าท่านมาเนี่ยเพื่อที่จะเตือนสติเราให้เราเนี่ยพัฒนาชีวิตทิพย์เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นคฤหัสถ์แล้วคฤหัสถ์เนี่ยบ่อยครั้งที่จะละเลยในการปฏิบัติชีวิตทิพย์อย่างจริงจัง Nanda Maharaj said, saintly people like yourself, you have no purpose in coming to householders like me, who are so much busy in the business world, always thinking about money, but it's only out of your kindness that you've come here. แล้วนันดามาราก็จะพูดต่ออีกว่าคฤหัสถ์อย่างพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะยุ่งอยู่กับการหาเงินและการขยายธุรกิจโดยไม่ค่อยมีเวลาที่จะระลึกถึงองค์พระควานสักเท่าไหร่แต่การมาของท่านเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยพัฒนาตรงนี้ We may say, why didn't he just wait for the householders to come to him? Why does he have to go to the householders? Maybe isn't it better he should just wait in his ashram and wait till the householders come to him? แล้วบางคนก็อาจจะบอกว่าแล้วทำไมไม่รอให้คฤหัสถ์เนี่ยมาหาท่านเองมาหาพระอาจารย์เองทำไมต้องให้แบบว่าท่านพราหมณ์คนนี้เนี่ยไปที่บ้านด้วย
But the problem there is the householders are so busy in their family life, they'll never come. They get so much absorbed in their money and their business and their work and jobs and making money, they forget all about spiritual knowledge. They think spiritual knowledge is not very important. แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคฤหัสถ์ก็คือเขาเนี่ยจะมีความยุ่งมากนะคะยุ่งกับทั้งครอบครัวลูกหลานหรือว่าการทำธุรกิจนู่นนั่นนี่นะคะจนเขาเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปหาพระอาจารย์หรือว่าไปหาพวกนักปราชญ์หรือพราหมณ์ So out of compassion for them, saintly persons like Gargamuni goes to visit these people in their homes. เพราะฉะนั้นนะคะด้วยพระเมตตาเนี่ยสาวกอย่างการ์กามุนีเนี่ยก็เลยจะไปหาพวกเขาที่บ้าน So Nanda Maharaj knew that Gargamuni knows also the science of astrology, and he can predict the future, and he knows about the past. He can tell everything about the children who have been born. แล้วนันดามาราชนะคะก็ทราบด้วยว่าการกามุนีเนี่ยมีความสามารถทางด้านและมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์นะคะท่านก็เลยอยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยทำนายเนี่ยเพราะท่านเนี่ยจะสามารถพูดได้ถึงอดีตหรือว่าอนาคตเขาก็สามารถบอกให้ฟังได้ So this is the system, Vedic culture. That's when some couple have a child, when they're blessed with a child, then they will check the chart. And from the astrological chart, they can see the nature of the child. They can know what things he will want to do, and it will help them to choose a proper name for the child. แล้วก็อันนี้เป็นตามระบบของพระคัมภีร์นะคะโดยที่เวลามีการเกิดของบุตรเนี่ยพวกเขาทางครอบครัวเนี่ยก็จะเชิญพราหมณ์นะคะผู้ที่มีความรู้ความชำนาญทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยมาแล้วก็จะให้ดูให้หน่อยนะคะว่าอนาคตหรือว่าทำเด็กคนนี้เนี่ยโตขึ้นมานะจะเป็นคนอย่างไรอะไรของการตั้งชื่อ So Nanda Maharaj describes Gargamuni as the best of the Brahmanas because he knows all this knowledge of astrology, and he also knows about the supreme absolute truth. แล้วก็นันดามาราชนะคะก็จะบอกว่าการกามุนีเนี่ยเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในหมู่พราหมณ์นะคะเพราะว่าเป็นบุคคลที่สามารถที่จะมีความรู้ทิพย์ด้วยแล้วก็มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ด้วย So all the higher castes, the Brahman, the Kshatriya, Vaishya, they all have to get they have to become reformed. When they're born, they have to undergo the ceremony where their character is, where their qualities are reformed by the Brahmana, by the expert Brahmana. เพราะฉะนั้นนะคะการเวลามีบุคคลเนี่ยได้เกิดมาแล้วเนี่ยคุณสมบัติของเขาหรือว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนอย่างไรเนี่ยอันนี้เนี่ยจะได้บอกโดยพราหมณ์นะคะเขาจะทำนายให้เรา Because the Brahmana is the spiritual master of the Kshatriyas and the Vaishya. พราหมณ์นะคะก็จะเป็นพระอาจารย์ของกเชตรียและก็ไวเชีย So Nanda Maharaj accepted Gargamuni as a first-class Brahmana, and he asked him to purify his two sons, Krishna and Balaram. แล้วก็การกามุนีนะคะก็ได้นันดามาราชก็ได้รับการกามุนีเนี่ยเป็นพระอาจารย์แล้วก็บอกว่าให้ตั้งชื่อลูกของตนให้ด้วยนะแล้วก็ช่วยบอกให้หน่อยว่าอนาคตพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง Every human being, after birth, they should accept a qualified Brahmana as a spiritual teacher. ความจริงแล้วนะคะทุกมนุษย์ทุกคนเนี่ยหลังจากที่ได้เกิดมาแล้วเนี่ยเขาเนี่ยควรที่จะมีพระอาจารย์ที่เป็นผู้นำนะคะเหมือนเป็นผู้นำทางของตนเป็นพราหมณ์นะคะควรเป็นพราหมณ์ So Gargamuni said, Vasudev sent me here to do this ceremony, but he said, I'm a bit worried that if I do it,
I may attract Kamsa. I may attract the attention of Kamsa. แล้วการกัมุนีก็บอกต่อว่าฉันสามารถทำพิธีนี้ให้กับเธอได้ แต่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยมาพูดความจริงทั้งหมดให้เธอฟังเนี่ยมันอาจจะทำให้ข่าวนี้เนี่ยไปถึงหูของคำสัตย์และคำสัตย์ก็จะรู้ความจริงเอาได้ Because usually when they do it, they'll do it very nicely. They'll invite all the people and let everybody know it will be a big festival and everybody will come and and they'll all be happy and see the baby and hear the names. So Gargamuni said, we don't want to do it like that. We don't want to attract a lot of attention. เสร็จทีนี้นะคะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยพิธีก็จะเป็นพิธีที่ค่อนข้างใหญ่นะคะก็จะมีการเชิญชวนเพื่อนฝูงสังคายาตแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยมานะคะก็จะเวลาวิธีการทำนายนี้ก็จะเป็นที่รู้กันโดยทุกคนนะคะแต่ตรงนี้ในการกัมุนีจะแนะนำบอกว่าไม่อยากให้จัดใหญ่แบบนั้น Because Kamsa is looking, where is the son of Devaki? Because they thought Devaki had given birth to a girl, but astrologically Devaki couldn't give birth to a girl. They knew it had to be a boy. เพราะว่าข่าวนี้นะคะจะไปหาคำศัพท์เพราะคำศัพท์เนี่ยตอนนี้ก็ยังค้นหาอยู่ว่าเด็กที่เด็กคนที่8ที่เกิดจากเดวกีเนี่ยเป็นผู้หญิงซึ่งอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะคะเพราะความจริงก็คือเดวกีเนี่ยให้กำเนิดแต่บุตรนะคะเป็นบุตรคนที่8แต่ว่าคำศัพท์เนี่ยยังคิดว่าเป็นเด็กผู้หญิงอยู่And when Kamsa tried to kill the daughter of Devaki, at that time the child rose up in the air and said, the child is already born some other place. You're not going to be able to find it. แล้วตอนที่คำศัพท์พยายามจะฆ่าธิดาของเดวกีนะคะปรากฏว่าธิดาองค์นี้ก็หลุดมือไปจากคำศัพท์แล้วก็บอกกับคำศัพท์ว่าเจ้าคำศัพท์น่าโง่ความจริงเนี่ยเด็กที่จะมาฆ่าเธอเนี่ยเขาได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วในที่อื่นอะไรอย่างนี้ So that's why Kamsa was sending his demon friends everywhere to kill all the young children. พอคำศัพท์ได้ยินเช่นนี้นะคะคำศัพท์ก็เลยส่งเพื่อนของตนนะคะไปสังหารเด็กที่เกิดมาใหม่ทั่วทั้งเมือง So Gargamuni didn't want to make a big program for this ceremony. He wanted to do it very secretly. เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการกัมุนีเนี่ยก็พยายามที่จะอยากจะทำพิธีเนี่ยให้มันเล็กๆพอ Because Gargamuni knew that Kamsa knew that Gargamuni was Vasudev's guru. เพราะว่าการกัมุนีเนี่ยทราบหรือว่าคำสาเนี่ยการกัมุนีเป็นการกัมุนี also คำสา guru of คำสา No. Guru of Vasudev. Guru of Vasudev. Gargamuni is the Guru of Vasudev. เพราะว่าคำสาทราบนะคะว่าการกัมุนีเนี่ยเป็นพระอาจารย์ของวาสุเดฟ Not exactly guru, but family priest. ไม่ใช่เป็นพระอาจารย์แบบนั้นนะคะแต่ว่าเป็นนักโหราศาสตร์หรือว่าเป็นพราหมณ์ที่ครอบครัวเนี่ยเอาคำปรึกษานะคะเป็นที่ปรึกษาของครอบครัว So Gargamuni said, he said that both Krishna and Balaram were sons of Vasudev. แล้วก็การกัมุนีเนี่ยก็บอกความจริงว่าความจริงแล้วเนี่ยกฤษณะบาลารามเนี่ยเป็นลูกของวาสุเดฟ Balaram was it appeared like he was the son of Rohini, but he was at first in the womb of Devaki, but not many people, nobody really knew that. แล้วดร.มาราก็ยังพูดต่ออีกว่าความจริงแล้วเนี่ยบาลารามเนี่ยอยู่ในครรภ์ของเดวกีมาก่อนแล้วก็มันเกิดการย้ายครรภ์มาที่ครรภ์ของโรฮินีซึ่งไม่มีใครเนี่ยรู้ความลับตรงนี้ And Krishna had been brought to the home of Nanda Maharaj, but he wasn't really Nanda Maharaj's child. He was actually the son of Vasudeva.
แล้วก็ส่วนกฤษณาเนี่ยก็ได้ถูกคุณพ่อวาสุเดฟเนี่ยพามาเปลี่ยนตัวให้กับคุณแม่ให้กับนันดามาราชซึ่งอันนี้ก็เขาก็ไม่รู้เช่นกัน So Gargamuni, when he did astrology, he could understand that Krishna was actually the son of Vasudeva, not the son of Nanda Maharaj. เพราะฉะนั้นหลังจากดูพวกดวงดาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเขาเช็คดีๆเนี่ยการมุนีเนี่ยเขาก็รู้ตรงนี้ได้เลยเขาสามารถดูได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา So it was arranged that the ceremony, they would do the name giving ceremony, but they would do it very privately. And they went to the cowshed. They went to the cowshed and they did it in the cowshed without telling many people. และเสร็จทีนี้นะคะก็อยากจะให้พิธีนี้เนี่ยเป็นพิธีที่เล็กมากสุดท้ายสถานที่ที่พวกเขาจะเลือกที่จะจัดทำก็คือเป็นในโครงวัวนะคะ So Gargamuni was worried. He said, if I give your child a name, and if he's the child that's meant to kill Kamsa, then they will come and try to kill this child. แล้วก็บอกว่าGargamuniเนี่ยเขาก็ยังบอกต่ออีกว่าเด็กคนนี้ที่จะเป็นเด็กที่สังหารคำสาปและถ้าเกิดว่าคำสาปรู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะทำให้คำสาปเนี่ยมาสังหารเด็กคนนี้ So Gargamuni said, I don't want to be responsible for this, for any problem, for any disasters to take place here. แล้วก็Gargamuniก็บอกว่าฉันเนี่ยไม่อยากจะเป็นสาเหตุของปัญหานี้ไม่อยากจะเป็นสาเหตุของการสูญเสียในครั้งนี้ So that's why Nanda Maharaj said, all right, so then we'll do it very quietly, very secretly. We'll just simply chant the Vedic hymns and perform and you give the names and like that. We'll do it in a very small way. We won't make a big show. แล้วนันดามาราชนะคะก็เข้าใจตรงนี้เป็นอย่างดีก็เลยบอกกับGargamuniว่าโอเคงั้นเราก็จะไปทำกันที่ทำพิธีที่คอกวัวไม่ให้มันโด่งดังแบบไม่ให้ผู้คนรู้กันเยอะ Nanda Maharaj wants to take advantage that Gargamuni's come here. He's the right person. He's the best person to perform this ceremony. So we have to do the ceremony. It's an important ceremony for the children. And he's the right man to do it. So we should do it. Gargamuni นะคะนันดามาราชเนี่ยไม่อยากจะพลาดโอกาสตรงนี้ที่Gargamuniเนี่ยได้มายันบ้านของเขาแล้วนะคะเพราะว่าGargamuniเนี่ยเป็นพราหมณ์ผู้ทรงมีคุณสมบัติที่ดีมากนะคะก็เลยอยากจะให้ท่านนี่แหละค่ะเป็นคนทำพิธีนี้ให้กับบุตรของตน So Gargamuni first of all tells about Balaram. He said this son, this child, the son of Rohini, will be very pleasing to all the family and relatives. Therefore, he will be called Rama. แต่เสร็จทีนี้นะคะGargamuniก็จะทำนายเกี่ยวกับบารารามก่อนนะคะก็จะบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ให้ความปลื้มปิติสุขแก่ทั้งคนในครอบครัวและคนอื่นๆเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยควรชื่อว่าบาราราม And because he's going to be very, very strong, so we give him the name also Baladeva. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความแข็งแรงมากเราก็เลยจะให้ชื่ออีกชื่อหนึ่งกับเขาว่าบัลลเดบะ And then one more thing is because he joins your two families, the family of Vasudeva, which is the family of the Yadus, and the family of Nanda Maharaj, because he joins them together, so his name is Sankarshan. แล้วก็เนื่องจากท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่ทำให้ทั้งสองครอบครัวเนี่ยมีความสัมพันธ์กันใช่ไหมคะมีความเชื่อมกันเนี่ยก็เลยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสังฆชาน So he gave three names to the son of Rohini: Balarama, Sankarshan, and Baladeva.
เพราะฉะนั้นให้3ชื่อนะคะกับลูกของโรฮินีก็คือบาลารามะสังคชานะแล้วก็บัลลเดวะ But he didn't tell Nanda Maharaj that this boy is also actually the real brother of Krishna, and he had come from the womb of Devaki, and from the womb of Devaki he come to the womb of Rohini. But he's the real brother of Krishna. โอเคแล้วแต่ว่าพราหมณ์ผู้นี้นะคะก็ไม่ได้บอกนันดามหาราชว่าความจริงเนี่ยบาลารามเนี่ยมาจากครรภ์ของเดวกีแล้วก็ถูกย้ายมาที่ครรภ์ของโรฮินีก็ไม่ได้แจ้งตรงนี้ให้ไม่ได้บอกตรงนี้แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าความจริงกฤษณะกับบาลารามเป็นพี่น้องแท้ๆ Then Gargamuni tells about Krishna, about Nanda Maharaj's son. He said, your son, he has taken different colors, different bodily complexions, and in different yugas. แล้วก็งานกัมมุนีก็บรรยายต่อเกี่ยวกับบุตรของนันดามหาราชนะคะบอกว่าลูกของเธอเนี่ยเขาเนี่ยในทุกๆยุคเนี่ยเขาจะมาในสีผิวที่แตกต่างกัน First he had the color white, then he had the color red, and then the color yellow, and now he's black. ตอนแรกเนี่ยมาโดยมีผิวสีขาวต่อมาอีกครั้งหนึ่งมีผิวสีแดงต่อมาอีกครั้งหนึ่งมีผิวสีเหลืองแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็มีผิวสีดำผิวคล้ำผิวสีดำ And he said, because before he was the son of Vasudeva, therefore his name should be Vasudeva, as well as Krishna. แล้วก็บอกท่านก็พูดต่อว่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยท่านเนี่ยความจริงแล้วเป็นบุตรของวาสุเดฟก็เลยเขาควรชื่อว่าวาสุเดวะ Some people will call him Krishna, and some people will call him Vasudeva. เพราะว่าบางคนเนี่ยจะเรียกเขาว่า Krishna แล้วบางคนจะเรียกเขาว่าวาสุเดวะ But he has many names because he has many different pastimes and does many different activities, so he has many other names. แล้วท่านก็กล่าวต่ออีกว่าแต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะมีชื่อเยอะมากจะมีหลายๆชื่อมากซึ่งเขาเนี่ยจะได้ชื่อตามกิจกรรมที่เขาทำ And he told him this boy will also be called Giridhari because he can lift the Govardhan hill. แล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยจะมีชื่อต่อไปในอนาคตเขาจะมีชื่อว่ายิริดารีเช่นกันเพราะว่าเขาเนี่ยจะยกภูเขา He said this child will give a lot of pleasure to all the cowherd men and cows. บอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะให้ความสุขกับเด็กเลี้ยงวัวทั้งหลายทั้งเด็กเลี้ยงวัวผู้ชายและเด็กเลี้ยงวัวผู้หญิง He'll be very popular in Vrindavan. แล้วก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่นิยมมากที่วรินดาวัน And he will bring a lot of good luck for all the people. แล้วเขาเนี่ยจะนำเอาความโชคดีเนี่ยมาให้ผู้คน And he will help you to overcome all the problems which may come before you. แล้วก็เด็กคนนี้เนี่ยจะช่วยเธอให้เธอเนี่ยสามารถผ่านพ้นปัญหาทั้งหลายได้ And then he told Nanda Maharaj that this child in the past he helped protect good people, pious people from the hands of thieves and rogues he protected all the good people from all the bad people. แล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยในอดีตเขาเคยช่วยเหลือพวกพราหมณ์ช่วยเหลือแล้วก็ปกป้องผู้ที่ปฏิบัติตามหลักศาสนามา And Gargamuni said, this child of yours is so powerful that if anybody becomes a devotee of your son, they will never have any trouble by their enemies. แล้วก็บอกว่าแล้วท่านก็ทำนายต่อว่าแล้วลูกของเธอคนนี้เนี่ยพิเศษมากใครก็แล้วแต่ที่เป็นสาวกของเขาเนี่ย
บุคคลผู้นั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะตกอยู่ในภัยอันตราย This child is almost like Narayan, the personality of Godhead. เด็กคนนี้เนี่ยเหมือนกับพระนารายณ์เองเลย So I would request you take very great care to protect him, keep him very carefully. เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยควรดูแลรักษาเขาอย่างดี Because Nanda Maharaj himself, he had been a great devotee of Narayan, so therefore Lord Narayan had given him a son almost equal to him. เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นพระเมตตาของพระนารายณ์นะที่ให้บุตรแก่ท่านเนี่ยที่เทียบเท่ากับพระองค์เลย But at the same, Gargamuni also warned him that there could be a lot of trouble from different demons, so you have to take care, protect him. และการมุนีก็เตือนด้วยว่านันทมาราเนี่ยจะกฤษณะเนี่ยจะมีมารแบบเนี้ยมาพยายามจะฆ่าพระองค์เนี่ยหลายคนหลายครั้ง So he told Nanda Maharaj that, you know, your son is almost like Narayan. He's become your son. You're so lucky. แล้วก็บอกว่าลูกของท่านเนี่ยเหมือนพระนารายณ์ทรงปรากฏเองเลยเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไร So then Gargamuni left, and Nanda Maharaj, he heard all this, got all this information from Gargamuni. He's very happy. He understands he's very lucky, very fortunate. และหลังจากทำนายเสร็จนะคะการมุนีเนี่ยก็เดินทางกลับหลังจากนั้นเนี่ยนันทมาราชก็รู้สึกปลื้มปิติสุขมากนะคะที่ได้ฟังคำทำนายเกี่ยวกับบุตรของตน So at that time, Krishna and Balaram were very small. They hadn't started moving very much, but gradually, you know, they started crawling, and then they started moving around and became more and more mischievous, and they started to do a lot of things. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกฤษณะกับบาลามก็ยังเด็กมากนะคะกำลังจะเจริญเติบโตก็ค่อยๆคว่ำตัวแล้วก็เริ่มค่อยๆคลานแล้วก็เริ่มมีการพัฒนาการเรื่อยๆ And they would they'd fall in the mud, they'd fall in the ground, and they'd get covered in mud and clay, and the bodies would be all covered with mud and clay, and then they had also sandalwood on their bodies and that. And they'd come to their mothers all covered in clay and mud and saffron on their bodies and mud and sandalwood. They look very attractive. แล้วก็ทั้งคู่นะก็จะเล่นกันบางทีก็จะเดินเนี่ยไม่ค่อยแข็งก็จะล้มลงไปในโคลนบ้างบางทีก็ล้มลงไปในอุจจาระวัวบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเละกันเล่นกันเละกันมากแต่ว่าก็ดูน่ารักมากแล้วก็จะร้องหาคุณแม่ด้วยความหิวนมอะไรคุณแม่ก็จะไปอุ้ม And sometimes they got to the point, they got big enough, they'd grab hold of the tail of the small cows, the small calf, and they'd grab the calves by the tail, and then the calf would feel the child pulling his tail, the calf would get frightened, and he would start to pull the child would hold on to the tail, the child didn't want to let go. แล้วก็บางครั้งนะคะก็จะไปดึงหางของลูกวัวก็มีนะคะแล้วแสดงทำให้ลูกวัวเนี่ยไปเดินไปข้างหน้าไม่ได้บางครั้งแล้วบางครั้งลูกวัวก็จะลากไปเลยอย่างนี้ก็มีนะคะ So then the gopis would have to come, they'd be laughing, and they'd come and help the child, take the child away, get the child free, because the cow is afraid, the calf is afraid. แล้วก็จนพวกโกปีนะคะเห็นลีลาแบบนี้ก็จะรู้สึกก็จะตลกขบขันกันนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปอุ้มเด็กน้อยกฤษณามานะเพราะว่าลูกวัวเล่นกับลูกวัวเยอะแล้ว And then sometimes even the gopis would come and they'd complain to Mother Yashoda, and they'd complain about your child, that this child of yours, this Krishna, is very naughty, he's giving so much trouble and problem for us.
Haribol? Oh. Hare Krishna, Archana. Hare Krishna Maharaj, we can still hear you Maharaj. Yeah, but my translator's gone. Yes. Supposed to get translation for this because Thai people need to hear this. About Krishna and Balaram and their pranks as young children, all the mischief they would do. The neighbors would get upset and they would come to Mother Yashoda to complain that your child, he will come along with Balaram, they will come there and they will do things. Sometimes they will let the calves go to the cows and the calves will come and drink all the cow's milk. And my husband can't get any milk from the cow because the calves drank all the milk from the cow. แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือบางครั้งเนี่ยคริชนากับบารามนะคะก็จะไปปล่อยลูกวัวนะคะที่พวกคนเลี้ยงวัวเนี่ยเขาจะจับแยกไว้ไม่ให้ลูกวัวเนี่ยดูดนมแม่วัวจนหมดแต่คริชนากับบารามเนี่ยก็จะไปปล่อยลูกวัวนะคะให้ลูกวัวเนี่ยไปดื่มนมแม่วัวจนหมดจนเวลาเขาจะไปรีดนมเนี่ยมันไม่มีนมแม่วัวไม่มีนม And when we say anything, all he does, he just smiles at us. He doesn't even worry. He's not afraid of us. He just smiles. แต่แสดงในพวกโกปีก็จะบอกกันว่าแล้วเวลาเราดุเขาเนี่ยบอกเขาว่าอย่าทำแบบนี้นู่นนั่นนี่ปุ๊บเขาเนี่ยทั้งสองก็จะยิ้มให้เราเพราะเขาไม่กลัวเราด้วยนะแต่เขาจะยิ้มให้เราอย่างเดียว And then sometimes they come to our home and they steal the yogurt and they steal the butter. And when we catch them and say, hey, you're thieves, then they say to us, you're the thief. บางครั้งเนี่ยก็จะมาที่บ้านเราแล้วก็จะมาขโมยเนยมาขโมยโยเกิร์ตของบ้านเราแล้วเวลาเราบอกว่าขโมยอะไรอย่างงี้เขาจะบอกตอบเรากลับว่าฉันน่ะไม่ใช่ขโมยแต่เธอนั่นแหละคือขโมย And sometimes they take some of the butter and yogurt and they feed it to the monkeys. And even the monkeys, but they feed it to the monkeys. When the monkeys don't want any more, then the boys laugh. They say, see, your yogurt is so useless, even the monkeys don't like it. แล้วก็หลังจากเขาไปเอาเนยเนี่ยเขาจะไปแจกเนยแล้วก็โยเกิร์ตบ้านฉันเนี่ยให้กับพวกลิงกินพอพวกลิงกินจนอิ่มแล้วเนี่ยพวกลิงก็จะไม่กินอีกละแสดงในพวกเขาก็จะหัวเราะแล้วก็บอกว่าดูสิโยเกิร์ตบ้านเธอไม่อร่อยขนาดไหนขนาดไม่กินเลยแล้วก็จะหัวเราะกัน And sometimes when they can't find the yogurt and butter, then they'll come to our little babies and they'll pinch them and make them cry. แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยไม่หาเนยกับโยเกิร์ตไม่เจอเนี่ยก็จะไปแล้วก็
แบบก็จะบางทีก็จะหยิกลูกเราบางทีก็เอามือไปจิ้มลูกเราเนี่ยให้ลูกเราเนี่ยร้องไห้ And sometimes we keep the butter and yogurt hidden in a dark place, but they find it because they've got all these jewels on their bodies. So the light of the jewels helps them to find everything. แล้วก็บางครั้งเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะแอบเราเนี่ยแอบไว้ในห้องมืดแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะหาเจอเนื่องจากเครื่องประดับในตัวเขาเนี่ยมันส่องแสงสว่างไสวทำให้เห็น So Mother Yashoda said, then I'll take away all of his jewels. But then the gopis said, no, don't do that. What good will that do? We don't know. These boys, they're special boys. We don't understand them. แล้วก็พอได้ยินอย่างนี้คุณแม่ยาโชดาก็บอกว่าอ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาเครื่องประดับของเขาเนี่ยออกมาให้หมดเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้แสดงพอพวกโกปีได้ยินอย่างนี้เขาก็จะบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องออกดีกว่าเด็กพวกนี้เนี่ยพวกเขาพิเศษมาก These two boys of yours, they'll find the butter even if they didn't have the jewels. We know they're very special boys. แล้วก็พวกเขาก็จะบอกว่าถึงแม้เขาไม่มีเครื่องประดับที่จะส่องแสงให้เขาก็ยังสามารถหาเนยได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไม่ให้เขาใส่ So Mother Yashoda was thinking about chastising them, but when she looks at the face of Krishna, then she becomes overwhelmed and she just smiles because Krishna's just smiling, so she can't chastise him. และเสด็จนี้คุณแม่ยาโชดานะคะหลังจากฟังการที่เพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังใช่ไหมคะเสด็จนี้บางทีก็ว่าจะดุกฤษณาแหละพอหันไปเนี่ยกฤษณาก็จะยิ้มให้นางใช่ไหมคะจนทำให้นางเนี่ยไม่สามารถดุกฤษณาได้เพราะความน่ารักของเรา So they were unable to get Mother Yashoda angry. So then one day they tried another trick. This time all the cowherd boys came to Mother Yashoda and they told her, Krishna is eating dirt. So Mother Yashoda was very worried and she asked Krishna, she got hold of Krishna and she asked him, have you been eating dirt? สทีนี้นะคะก็มีเรื่องราวลีลาอย่างนี้แต่ก็คุณแม่ยาโชดาก็ไม่เคยลงโทษกฤษณาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยตอนที่กฤษณาเนี่ยเริ่มกินดินใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยก็ไปหาคุณแม่ยาโชดาแล้วบอกว่าเนี่ยกฤษณาเริ่มกินดินแล้วอะไรอย่างนี้คุณแม่ยาโชดาด้วยความเป็นห่วงนะคะก็ไปหากฤษณาไปจับกฤษณามาแล้วบอกว่าเธอกินดินจริงหรือ But Krishna says to Mother Yashoda, said, oh, it's these boys, Balaram, they're angry, they're envious of me, they're jealous of me, they're speaking lies about me, it's not true, I never eat dirt. และเสด็จนี้กฤษณาก็จะบอกว่าโอ้ยคุณแม่อย่าไปเชื่อเด็กพวกนี้เลยเด็กพวกนี้บัลลารามแล้วก็เพื่อนของข้าเนี่ยพวกเขาว่าอิจฉาข้าแล้วก็มาใส่ร้ายข้าหาว่าข้าเนี่ยกินดินข้ายังไม่ได้กินดินอะไรเลย If you don't believe me, if you believe them, then you look in my mouth, you'll see. แล้วกฤษณาก็บอกว่าแต่แล้วถ้าเกิดคุณแม่ไม่เชื่อผมแล้วคุณแม่เชื่อพวกเขานะคุณแม่ก็สามารถดูที่ปากของแต่ผมอ้าปากให้คุณแม่ดูก็ได้ So his mother said, yes, now open your mouth, let me see in your mouth. So Krishna opened his mouth and Mother Yashoda looked within her mouth and she saw the whole creation. แล้วก็คุณแม่ยาโชดาก็บอกว่าโอเคดีมากงั้นเปิดฉันอยากจะเห็นอ้าปากให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้พอกฤษณาอ้าปากใช่ไหมคะคุณแม่ยาโชดาก็จะเห็นปรากฏการณ์จักรวาล She saw everything, mountains and islands and oceans and planets and stars, everything. นางจะเห็นทุกอย่างเลยนะคะเห็นเป็นภูเขาแม่น้ำทะเลมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงดาวดวงจันทร์ทุกอย่าง And she even saw the demigods and she saw the senses and the sense objects. แล้วก็เห็นเหล่าเทวดาทุกองค์เลยนะคะแล้วก็เห็น
เห็นประสาทสัมผัสทั้งหมด Everything which you would need to for the creation of the whole universe was there within his mouth. แล้วก็เห็นปรากฏการณ์ทางจักรวาลทั้งหมดนะคะรูปลักษณ์จักรวาลของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยในปากของพระองค์ She saw her own self. Mother Yashoda saw her own self taking Krishna on her lap and having him suck her breast. แล้วคุณแม่ยโชดานะคะเห็นกฤษณากับตัวเองนะคะในปากของพระองค์ด้วยเห็นว่ากำลังป้อนนมให้กฤษณาอยู่ So at first she thought maybe she's dreaming or maybe this is some kind of magic, mystic power or something. ตอนแรกนะคะนางก็รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยนางกำลังฝันไปหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นมายากลที่ทำให้นางเห็นอะไรแบบนี้ She thought maybe she'd become mad, maybe she's become diseased, but then she thought, no, I don't have any disease, I'm not mad, can't be that. แล้วบางครั้งนางก็คิดว่าหรือว่าฉันบ้าไปแล้วหรือว่าฉันคิดมากไปเองอะไรแล้วนางก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าฉันก็ยังไม่บ้านะฉันก็ยังดีๆอยู่ Then she thought maybe it's just some mystic power of this child. Maybe this child has some special power. แล้วนางก็คิดว่าหรือว่ามันเป็นแค่เวทมนต์ที่เด็กคนนี้แสดงให้ฉันเห็นหรือว่าเด็กคนนี้มีเวทมนต์พิเศษอะไรหรือเปล่า So she began to offer prayers to the Supreme Lord, and she prayed to the Lord. She said that somehow I'm under the power of illusion, that I think that Nanda Maharaj is my husband, and I think Krishna is my son. แล้วนางนะคะก็เริ่มถวายความเคารพต่อบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านะคะโดยตรัสว่าข้าพเจ้าเนี่ยอยู่ในความหลงเลยคิดว่านันดามหาราชเนี่ยเป็นสามีของข้าพเจ้าและกฤษณาเนี่ยเป็นลูกของข้าพเจ้า And I think all the property of Nanda Maharaj belongs to me, and all the cowherd men and women, they're my subjects, they're under me. แล้วข้าเนี่ยก็หลงคิดว่าสมบัติของนันดามหาราชทั้งหมดเนี่ยเป็นของข้าแล้วก็ผู้คนที่เนี่ยก็มีคนที่ทำงานภายใต้ข้าอะไร So all of this wrong thinking is due to the power of illusion of the Supreme Lord. การคิดผิดเช่นนี้เนี่ยการหลงผิดเนี่ยมันก็มาจากความหลงที่มาจากพระเจ้าสูงสุด So Mother Yashoda was offering these prayers at that time. Then Lord Krishna used his potency to bring her back where she simply thought of Krishna as her child. แล้วนางก็เริ่มรู้สึกตัวแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยกฤษณาเนี่ยก็ใช้พลังงานเบื้องสูงของพระองค์นะคะโดยการทำให้ทุกคนเนี่ยโดยการทำให้คุณแม่ยโสดาลืมในสิ่งที่นางได้เห็น So she took Krishna on her lap and began to feed her milk to him again. แล้วนางก็ลืมตรงนั้นไปจริงๆนะคะแล้วก็เริ่มอุ้มกฤษณามาแล้วก็ให้กฤษณาเนี่ยดูดนม So Mother Yashoda's position is even more fortunate than Nanda Maharaj because she was always with Krishna. Nanda Maharaj, sometimes he's with Krishna, but sometimes he would go out, he'd go with the other men, go with the cows. But Mother Yashoda, she was all the time with Krishna. When he was a baby and when he was a child, she was always with him. คุณแม่ยโสดานะคะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากกว่านันดามหาราชซะอีกนะคะเพราะว่านางเนี่ยได้อยู่กับกฤษณาตลอดเลยนะคะได้อยู่กับกฤษณาให้ป้อนนมกฤษณาดูแลกฤษณาอย่างใกล้ชิดตลอดคุณบางครั้งเนี่ยนันดามหาราชเนี่ยก็ดูแลกฤษณาบ้างนะคะแต่ว่าบางครั้งก็ต้องไปทำงานใช่ไหมคะก็จะไม่ได้อยู่บ้านบ้างออกไปข้างนอกบ้างคุยเรื่องธุรกิจไปเจอคน And even when Krishna would grow up, he would come to see Mother Yashoda and he would sit on her lap
even though he was grown up, but still he would still be like his mother Yashoda's little child. หลังจากที่คริชนาเนี่ยทรงโตแล้วก็ตามนะคะพระองค์ก็ยังทรงมานั่งบนตักของคุณแม่ยโชดานะคะยังทำเหมือนเป็นเด็กเล็กอยู่ So people like Mother Yashoda and Nanda Maharaj are very special. They've done great austerities, and they had a very they didn't do great austerities, but they're very special personalities. They're different from Vasudeva and Devaki. เพราะฉะนั้นนันดามาราชกับคุณแม่ยโชดานะคะเป็นบุคคลที่สำคัญแล้วก็เป็นบุคคลที่โชคดีมากนะคะที่เขาเนี่ยได้โอกาสตรงนี้นะคะได้โอกาสในการรับใช้คริชนาและได้เล่นลีลากับคริชนาอย่างใกล้ชิดสนิทสนม Vasudeva and Devaki, they were able to have Krishna as their child, but they never got to enjoy any of the childhood pastimes. They didn't get to bring up Krishna as a child. That was only for Nanda Maharaj and Mother Yashoda. วาสุเดฟและเดวกีนะคะได้ให้กำเนิดคริชนาก็จริงนะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เลี้ยงดูคริชนาเลยนะคะไม่ได้การรับใช้ตรงนั้นไม่เหมือนคุณแม่ยโชดากับนันดามา So Maharaj Parikshit wanted to understand, because Sukadeva Goswami is telling about this to Maharaj Parikshit. So Maharaj Parikshit wanted to understand, why is it Nanda Maharaj and Mother Yashoda got so much the mercy, they got to have all the childhood pastimes of Krishna. แต่ทีนี้นะคะตรงนี้นะก็เป็นคำถามที่มหาราชปริชิตเนี่ยจะถามต่อสุกเดวโกสวามีนะคะว่าทำไมคุณแม่ยโชดาแล้วดัมมหาราชเนี่ยถึงได้รับพระเมตตาอันพิเศษตรงนี้สุดพิเศษตรงนี้ So there were two demigods, one couple, Drona and his wife Dara, and they were both children of Brahma, and they got the benediction that they would always be the parents of Krishna. มีเทวดาอยู่สองคนนะคะชื่อว่าโดนาและก็ดาราสองคนนี้เนี่ยเป็นลูกของพระพรหมนะคะแล้วสองคนนี้เนี่ยได้พรว่าจะได้รับใช้คริชนา When Krishna comes in this world, only Nanda Maharaj and Mother Yashoda get to be his parents, get to enjoy the childhood pastimes. แล้วก็เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คริชนาทรงเสด็จลงมาในโลกวัตถุนี้นะคะคนที่จะได้รับความสุขในการเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคริชนาก็คือคุณแม่ยโชดาและก็นันดามหาราช So Nanda Maharaj and Mother Yashoda, they didn't do austerities to become Krishna's parents. They're eternally liberated souls. They're nityasiddhas. They're always liberated. Vasudeva and Devaki, they got to be to have Krishna as a child because they did some austerities. But Nanda Maharaj and Mother Yashoda, they're eternally liberated souls. They didn't do the austerities. เพราะฉะนั้นเดวกีและวาสุเดฟเนี่ยพวกเขาเนี่ยปฏิบัติความเพียรนะคะจนทำให้เขาเนี่ยได้คริชนาได้ให้กำเนิดคริชนาเป็นบุตรแต่ว่าคุณแม่ยโชดาและนันดามหาราชเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นนิตยสิทธิก็คือเป็นดวงวิญญาณผู้ที่หลุดพ้นอยู่แล้วนะคะพวกเขาไม่ได้ทำการบำเพ็ญเพียรอะไรเพื่อเขาได้รับตรงนั้นแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ที่หลุดพ้นอยู่แล้วเป็นผู้ที่เป็นทำการรับใช้ตรงนั้นกับคริชนาอยู่แล้ว So when Krishna comes, he comes with his devotees, and he comes with like these devotees who come from the spiritual world. They come with him. So like Nanda Maharaj and Mother Yashoda, they came before Krishna, and they come, and then Krishna comes after. เพราะฉะนั้นนะคะบุคคลอย่างนี้นะคะก็จะถือกำเนิดก่อนอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ของคริชนาเนี่ยพวกท่านก็จะมาถือกำเนิดเพื่อที่จะรอให้คริชนาเนี่ยทรงมากำเนิด So
because they got the blessings of Lord Brahma, that's why Lord Krishna was brought up in the home of Nanda Maharaj and Mother Yashoda. เพราะว่าพวกเขานะคะได้รับพรจากพระพรหมก็เลยทำให้ได้กฤษณาเนี่ยโตที่บ้านนะคะ And in this way brought a lot of pleasure to all the people in Vrindavan. ในลักษณะนี้นะคะลีลานี้เนี่ยก็ให้ความสุขแก่ชาววรินดาวันเป็นอย่างยิ่ง Okay, so that's the end of the chapter. Are there any questions? โอเคนะคะเราก็จบบทนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะใครมีคำถามอะไรไหมคะ Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. Hare Krishna, please send my obeisances. Guru Maharaj, Gargamuni told that he was born as white, red, yellow in his previous birth, right, Guru Maharaj? What is that? Does it? What is that, Guru Maharaj? Well, these are the incarnations of the Lord in each age. They're called Yuga avatars. โอเคนะคะคำถามของมัจจีถามว่าที่ตอนที่กัลกัมมุนีเนี่ยทำนายบอกว่าในชาติก่อนๆเนี่ยกฤษณะเนี่ยปรากฏในพระวรกายสีขาวสีแดงสีเหลืองและสีเหลืองเนี่ยอันนี้เป็นอวตารตอนไหนอะไรอย่างนี้มัจจีถามเสร็จทีนี้กุรุมารัตตอบว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่ายูกะอวตารนะคะเป็นอวตารของแต่ละยุค Described in the 11th canto of the Srimad Bhagavatam in a conversation between Maharaj Nimi and one of the 9 Yogendras. แล้วก็อันนี้เนี่ยได้บอกไว้ในซีมาบกตัมภาค 11 นะคะเป็นบทสนทนาของมหาราชนิมิแล้วก็ฤาษี Nine Yogendras. เป็นโยกินตรานะคะ9 So the king Maharaj Nimi wanted to know about the Lord's incarnations in each age. So he described how the Lord appears in each yuga to teach the yuga dharma. Like in the Satya Yuga, the process is meditation. So that time he comes in a white color. แล้วก็เนี่ยนิมินะมาราชนิมิเนี่ยก็จะสงสัยแล้วก็จะถามเกี่ยวกับอวตารต่างๆของกฤษณานะคะแล้วเขาก็จะอธิบายบอกว่ายุคแรกเนี่ยชื่อว่าสัตยยุคในยุคนั้นเนี่ยพระองค์มาในพระวรกายสีขาวนะคะสอนการทำสมาธิเพื่อความหลุดพ้น Then in the Treta Yuga, the process of self-realization is to do yagya. So the Lord comes in the red color. แล้วก็ในยุคที่สองนะคะที่ชื่อว่าไตรตยุคเนี่ยพระองค์เนี่ยมาในพระวรกายสีแดงนะคะ In Dwapara Yuga, the process is deity worship, and that is taught by Lord Krishna, who's come in the blackish color. และในดวาปยุคนะคะยุคที่3เนี่ยทรงมาในพระวรกายสีเหลืองแล้วก็พิธีก็คือการทำการบูชาพระปฏิมา And then the yellow color refers to Lord Chaitanya Mahaprabhu, who teaches the chanting of the holy name in the Kali Yuga. แล้วก็ในกาลียุคใช่ไหมคะพระองค์ทรงมาในพระวรกายสีเหลืองในรูปของใจตัญญามหาประภูนะคะในกาลียุค So these are the different Yuga avatars. So when Gargamuni said this child takes birth in different colors, he was talking about the Yuga avatars. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นยุคอวตารนะคะก็คือแต่ละยุคเนี่ยมาในพระวรกายที่แตกต่างกันอย่างที่การกมุนีได้อธิบายไว้อาจารย์ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ Hare Krishna, please accept my humble obeisance unto you and glory to Srila Prabhupada Maharaj. ก็ไม่มีคำถามนะคะวันนี้มาสายหน่อย
ก็เพิ่งไปแจกหนังสือกลับมานะคะ โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ช่วยถามว่าที่มหาราชบอกว่านันดามหาราชกับยโชดาเนี่ยได้มีลีลาที่แสดงกับคริชนาอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็คือได้หลุดพ้นใช่ไหมคะแล้วส่วนของวาสุเดวะกับเดวคีเนี่ยซึ่งเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ทรงทำออสเตรที่ทำสมถะเพียรอยู่ตรงนั้นถามว่าท่านได้รับการหลุดพ้นเหมือนกันไหมหลุดพ้นไปโลกทิพย์เหมือนกันไหมล่ะคะใช่ค่ะเพราะว่าระหว่างวาสุเดวะกับเดวคีเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงแต่ว่าไม่ได้มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกันฉันมันดาจริงๆกับยโชดากันนั้นโอเคค่ะ Okay, Guru Maharaj, this question is from Kirpa Mai Mataji. She said she get to attend this meeting little bit late because she just back from book distribution. Her question here is, as you mentioned earlier, that Nanda Maharaj and Devaki, Vasudev and Devaki, they did austerity, so they get Krishna as their child. Okay, but Nanda Maharaj and Yashoda, they are already liberated soul. So after this pastime finished, Devaki and Vasudev also get liberated to the spiritual world. Oh yes, yes. โอเคคำตอบก็คือใช่นะคะพวกท่านก็ได้รับความหลุดพ้นไปที่โลกทิพย์ด้วยไปที่โกโลกาวินดาวันเหมือนกันใช่ Yeah. Thank you ค่ะมหาราช Thank you อาจารย์นะโอเคค่ะยินดีค่ะ Vasudev, you can read also in Srimad Bhagavatam, it describes how Vasudev, in the 11th canto, he regretted that when Krishna was present on the planet, he didn't take advantage to get liberation. เพราะฉะนั้นนะคะในสริมบกตัมเนี่ยถ้าอ่านเนี่ยเราจะเจอว่ามันจะมีตอนหนึ่งตอนที่วาสุเดฟเนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกแย่นะคะที่ตอนที่กฤษณะทรงอวตารมาเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้ฉวยโอกาสเพื่อการหลุดพ้น He'd spent Vasudeva and Devaki they did a lot of austerity in their previous life to get Krishna as their child, but he regretted that they shouldn't have wanted Krishna as their child. They should have thought to get liberation instead of getting Krishna as their child. แล้วเขาก็คิดว่าความจริงเนี่ยเขาเนี่ยควรที่จะต้องการความหลุดพ้นเนี่ยมากกว่าขอให้กฤษณะเนี่ยมาเป็นบุตรของตนควรขอความหลุดพ้นมากกว่า Actually, of course, this is the illusion. Krishna arranges all this just for the pastimes, so that he can have the pastime when he comes. แต่จริงๆแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นความต้องการของกฤษณะนะคะที่กฤษณะเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีความต้องการแบบนั้นเพื่อพระองค์จะได้แสดงลีลาได้ Thank you มหาราช Hare Krishna. ถามว่าอาจารย์ในลีลาของกฤษณะเนี่ยเราต้อง liberate soul จะได้อาจารย์ลีลาของกฤษณะใช่ไหมคะและแสดงว่าวาสุเดฟได้อาจารย์ลีลาของกฤษณะเนี่ยเขาเป็นดวงวิญญาณที่หลุดพ้นแล้วใช่ไหมคะหรือมาราชหรือว่าให้หรือมาอธิบายเพิ่ม Okay. This is a question. I think this will be last question for you, Gurudev, from Sarapunima Mataji. Her question is, only the liberated soul they will get to be attend the Leela, Krishna Leela. So is Nanda Maharaj, Vasudev and Devaki, are they also liberated soul? That's why they get to attend the Leela, or if you are not liberated, then you will not get to attend Lord pastime. We see that there are many pastimes where Krishna meets people, they're not liberated. But Krishna can liberate, he can give them liberation.
เพราะฉะนั้นคุณมาราก็ตอบว่าก็มีหลายครั้งนะคะหลายครั้งที่คริชนาเนี่ยมีลีลาที่ได้พบเจอกับบุคคลที่ไม่ได้รับการหลุดพ้นก็มีนะคะเพราะทำให้พวกเขาหลุดพ้นก็มี Just like Krishna kills the demons are in Krishna's pastimes. Krishna kills them, but when he kills them, they get liberation. แล้วก็อย่างเช่นมารใช่ไหมคะที่เราสามารถเห็นได้ในเรื่องราวลีลาของคริชนาเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้รับความหลุดพ้นแต่เวลาเขาโดนคริชนาสังหารเขาก็หลุดพ้นไป So, sometimes the ordinary people, not everybody is able to recognize Krishna as the Supreme Lord. Not everybody is devotee. เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะรู้คริชนาว่าคริชนาเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุดถ้าเกิดว่าไม่ใช่สาวก But if they get to meet Krishna, then they're very fortunate. They get the opportunity to... You see, the liberation they get, like the demons who are killed, their liberation is not really liberation because there's no devotional service. They just get sayuja mukti. โอเคเพราะฉะนั้นพวกมารใช่ไหมคะที่เขาเนี่ยได้รับความหลุดพ้นไปเนี่ยความหลุดพ้นประเภทที่เขาได้รับไปเนี่ยเรียกว่าสยุชมุกตินะคะซึ่งไม่ใช่เป็นการหลุดพ้นที่เขาได้โดยการปฏิบัติการวิต้นเสียสละรับใช้เนี่ยมันเป็นความหลุดพ้นอีกประเภทหนึ่ง Sayuja mukti means merging into the oneness of the Brahmajyoti. No activities there. So a devotee doesn't want to go there. A devotee will never accept that kind of liberation. สยุชมุกตินะคะเป็นความหลุดพ้นที่กลืนเข้าไปในบรหมันนะคะหรือกลืนเข้าไปในบรหมโยตินั่นเองที่นั่นเนี่ยจะไม่มีกิจกรรมอะไรก็คือการกลืนเข้าไปในแสงซึ่งสาวกเนี่ยจะไม่มีความต้องการในความหลุดพ้นเช่นนั้น Because devotees want devotional service. They don't want liberation. They just want devotional service. Devotional service is above liberation. เพราะฉะนั้นสิ่งที่สาวกต้องการเนี่ยสาวกไม่ต้องการความหลุดพ้นนะคะแต่สาวกเนี่ยต้องการการอุทิศตนเสียสละรับใช้เพราะว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันอยู่เหนือความหลุดพ้น Lord Chaitanya says, I don't want liberation. I only want devotional service. พระองค์อย่างที่พระองค์เจ้าใจตัญญาทรงได้ตรัสไว้นะคะบอกว่าข้าเนี่ยไม่ต้องการความหลุดพ้นแต่ข้าเนี่ยต้องการการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ We see like Kamsa had been killed before. In Kamsa's previous life, he was a demon called Kalanimi, and he had been killed by Vishnu. เหมือนกับตัวอย่างของคำสัตย์นะคะในชาติก่อนของคำสัตย์เนี่ยเขาชื่อว่ากาลานิมิเขาก็โดนกฤษณะสังหารไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ Then he's going to get killed by Krishna again. แล้วเขาก็กำลังจะโดนกฤษณะสังหารอีกรอบหนึ่งในชาตินี้ตอนนี้เขาเป็นคำสัตย์ But when he's killed by Krishna, then he will get to the spiritual world. แล้วก็เมื่อเขาได้รับการสังหารจากกฤษณะอีกครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะได้ไปที่โลกทิพย์แล้วพ้นคำสาป Okay. All right. Thank you, Archana. Thank you. Thank you, Dev. Thank you. Thank you, Arjuna. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna.